ขาย NFT 2,000 ตัวภายใน 6 ชั่วโมง ตอนนั้นเราวางแผนยังไง มีอะไรที่ทำแล้วโอเค อะไรที่ควรจะปรับปรุงในคอลเลกชันหน้า วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์ทั้งหมดให้ฟังค่ะ This is the story of how I create my NFT collection, Hotel Dementia. เรามี NFT collection หนึ่งชื่อว่า Hotel Dementia และมันเกี่ยวกับโรงแรมหนึ่งที่จะปรากฏกายขึ้นมาสำหรับคนที่มีความเจ็บปวดในจิตใจไม่รู้จะไปที่ไหนหาทางออกไม่ได้แล้วกำลังจะจบชีวิตหรือทำอะไรแบบนั้นโรงแรมก็จะโผล่ขึ้นมาแล้วออฟเฟอร์ทางออกที่2ในชีวิตให้ก็คือการลืมและการไปมีตัวตนใหม่ในโรงแรม อุปสรรคแรกคือแค่การขายงานศิลปะเฉยๆก็ยากพออยู่แล้ว แต่เรากำลังจะขายงาน 2,000 ชิ้นในช่วงที่ค่าเงินทั่วโลกตก อุปสรรคที่ 2 คือเราจะขาย 2,000 ชิ้นไปเรื่อยๆจนครบ 10,000 ชิ้นเพื่อที่จะออกเป็นเกมในที่สุด ถ้าจะอธิบายเพื่ออยากให้เข้าใจเราจะต้องมีไทม์ไลน์โผล่ขึ้นมาค่ะเวลาการที่เราจะผลิตเกมวัน1เกมเนี่ยมันต้องมีการใช้เวลาประมาณ1ปีถึง1ปีครึ่งเป็นอย่างน้อยอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยในตอนเริ่มแรกที่เราขาย NFT Collection 1ไปจนถึงปลายทางที่เราจะผลิตเกมออกมาเนี่ยเราต้องหาอะไรมาเล่นกับแขกของเราที่เราอยากทำเกมเพราะเราชอบเล่าเรื่องแล้วเราก็ชอบเล่นเกมแต่จะให้เกมสำเร็จเราต้องทำ3อย่างขาย NFT ทั้ง10,000 ตัวให้หมดทำให้คนที่ซื้อไปแล้วยังสนุกกับโปรเจกต์อยู่จนเกมออกแล้วก็ทำให้คนที่ไม่รู้จักโปรเจกต์รู้จักโปรเจกต์มากขึ้นข้อแรกจะให้คนซื้องานอย่างน้อยงานก็ต้องสวยน่าสะสมส่วนข้อ3ก็คือการทำมาร์เก็ตติ้งให้ดีแต่ต่อให้เราทำทั้งหมดไปแล้วก็ไม่มีวันรู้เลยว่าสิ่งที่เราทำไปมันดีหรือเปล่าจนกระทั่งวันขายจริงผ่านการมิ้นมา2 ชั่วโมงกำลังจะเข้า3 ชั่วโมงเริ่ม Public Sale มา44 นาทีขายไปทั้งหมดประมาณ 1,225 ตัวขายหมดแล้วตื่นมาแล้วก็เห็นในมือถือว่างานทั้งหมดขายหมดไปตั้งแต่ตอนตี 2เมื่อคืนแล้วก็คือสรุปว่าตั้งแต่เปิดขายใช้เวลาประมาณ6 ชั่วโมงดีใจเสร็จแล้วก็ได้เวลากลับสู่โลกแห่งความจริงเราต้องหาวิธีให้คน 10,000 คนสนุกกับโปรเจกต์ไปอีก1 ปีแถมตลาดคริปโตก็ราคาตกแย่ลงทุกวันดูยังไงการขายคอลเลกชัน2ก็ยากกว่าคอลเลกชันแรกแน่ๆเอาจริงๆเราก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำไมเราถึงขายได้ขนาดนั้นมันเหมือนกับว่าหลังจากทำทุกอย่างเสร็จไปแล้วเราก็รีเซ็ตกลับไปที่จุดสตาร์ทใหม่อีกรอบหนึ่งและนี่คือเจอร์นี่ของการเราจะทำสิ่งนี้ยังไงวะของเรานั่นแหละแต่มีอย่างหนึ่งที่เรารู้แน่ๆถ้าคนทำไม่สนุกคนดูก็ไม่สนุกงั้นมาเริ่มจากตอนทำเราสนุกกับอะไรบ้างจุดแรกที่เราสนุกกับโปรเจกต์นี้คือการมี storytelling ที่ชัดเจนการแต่งนิยายสร้างจักรวาลเนี่ยคือสนุกคือเรารู้แน่ชัดว่าเราอยากจะเล่าอะไรแล้วเราอยากจะสื่อสารอะไรออกไปแล้วมันเป็นสิ่งที่เรา invest จริงๆแล้วเราเชื่อจริงๆทีนี้เราแอสคนทำรู้สึกเองว่า10,000 ตัวที่วาดไปก่อนหน้านี้แล้วให้เรามาเล่าเรื่องมันอีกรอบหนึ่งในครั้งที่2เราไม่สนุกแบบถ้าเราทำอีกรอบเราก็อยากเล่าเรื่องใหม่หรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยแทนที่จะทำมาร์เก็ตติ้งหนังเรื่องเดิมเราก็คิดซะว่าเรากำลังทำหนังภาคต่อทำให้สิ่งแรกที่เราทำคือลบงานที่ทำเสร็จแล้ว 8,000 ชิ้นทิ้งไปให้หมดแล้วเริ่มใหม่ทีนี้เรื่องสตอรี่ของคอลเลกชันที่2มันก็อินสไปร์มาจากสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆในคอลเลกชันแรกก็คือตอนที่เราทำ NFT collection แรกเรารู้สึกว่าเราเสียใจจริงๆเรามี trauma ในใจจริงๆแล้วเราก็ไปเจอคนที่เป็นแบบเรามากมายในเจอร์นี่ที่เราวาดสิ่งนั้นขึ้นมาเสร็จแล้วพอหลังจากที่งานมันออนออกไปพอมันเริ่มสนุกโปรเจกต์มันเริ่มเป็นที่รู้จักมันก็เริ่มดึงคนอีกแบบหนึ่งเข้ามาก็คือคนที่รู้สึกว่าที่นี่น่าสนใจจังขอฉันเข้ามาร่วมด้วยหน่อยได้ไหมคอลเลกชันที่แล้วเราได้แรงบันดาลใจมาจากเพลง Hotel California ของ The Eagles ใช่ไหมแต่คอลเลกชันเนี้ยเรารู้สึกว่ามันคือเพลง Lucky ของ Britney Spearsคือ
คือเพลงนี้เล่าเรื่องผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อลักกี้ก็คือเป็นผู้หญิงที่โชคดีหน้าตาสวยชีวิตมีความสุขเป็นดาราทำอะไรก็ชนะไปหมดมีแต่คนยกย่องสรรเสริญอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนที่เขาอยู่คนเดียวเขาก็ร้องไห้แบบรู้สึกเหงามากเลยแล้วก็เลยรู้สึกว่า if there's nothing missing in my life then why do these tears come at night ซึ่งเรารู้สึกว่าความรู้สึกเนี้ยมันเกิดขึ้นกับคนจำนวนมากเลยในยุคนี้ก็คือเราก็กินอิ่มนอนหลับดีชีวิตเราก็โอเคแฟนก็ดีพ่อแม่ก็ดีแต่ทำไมตอนกลางคืนฉันถึงรู้สึกว่ามันมีรูอะไรบางอย่างในจิตใจที่มันขาดหายไปที่มันเติมไม่เต็มนั่นแหละคือคนแบบที่โรงแรมจะส่งบัตรเชิญไปหาในรอบนี้ก็เลยเป็นที่มาของชื่อคอลเลกชัน2ที่ชื่อ The Invitation The Invitation แปลตรงตัวก็คือคำเชิญนะคะก็คือโรงแรมส่งคำเชิญไปหาคนที่แบบนี้แล้วคนเหล่านี้ก็เลยตอบรับคำเชิญและเดินทางมาที่โรงแรมเราก็เลยทำการเปลี่ยนอาร์ตที่เจนใหม่ทั้งหมดคอลเลคชันนี้สีมันอ่อนลงอย่างเห็นได้ชัดแล้วมันก็มีความแฟชั่นขึ้นลักชัวรี่ขึ้นเราก็เลยเปลี่ยนอาร์ตใหม่เกือบหมดเลยก็คือยังคงโครงเดิมไว้การเป็นคนหันหน้าตรงโพสิชันยังเหมือนเดิมแต่ว่าเสื้อผ้าฉากหลังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โทนสีเราวาดใหม่เกือบหมดเลยนะคะพอมันเป็นเรื่องของการเดินทางฉากหลังก็จะเป็นแบบกระเป๋าทรังก์ตัวละครส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ในชุดเดินทางจากหลายๆยุคหลายๆสมัยอะไรเงี้ยเหมือนมาจากหลายๆที่นะคะแต่ก็ยังมีเอลเมนต์ที่มันมาจากของเดิมอยู่นะแต่ว่าเอลเมนต์ใหม่ก็เยอะมากๆเลยเช่นตาอย่างเงี้ยตาเราก็มีวาดใหม่คือเราทำให้มันสีสันขึ้นแล้วก็เส้นชัดขึ้นแล้วก็มีทรงผมใหม่สิ่งที่เพิ่มมาเยอะๆเลยก็คือหมวกถ้าใครชอบหมวกนี้ก็น่าจะแฮปปี้กับคอลเลกชันนี้แล้วก็ชุดเนี้ยก็จะดูอูฟูขึ้นประกอบกับตอนที่เราวาดคอลเลกชันนี้เป็นช่วงที่เราทำเกม Visual Novel หรือว่าเกมเนื้อเรื่องมาได้ถึงจุดหนึ่งละเริ่มมีการวาดเอลเมนต์วาดฉากต่างๆในเกมขึ้นมาทำให้เราเข้าใจแล้วอินกับจักรวาลนี้ที่เราสร้างขึ้นมามากขึ้นน่ะคือตอนที่มันอยู่ในหัวเราอ่ะมันก็ชัดประมาณหนึ่งอ่ะแต่ว่าพอเราได้ลงมือวาดได้เห็นมันออกมาเป็นรูปเป็นร่างจริงๆแบบนี้แล้วมันยิ่งชัดมันยิ่งเข้าใจมากขึ้นว่าเรากำลังทำอะไรอยู่แล้ว all in all เราว่าอาร์ตของคอลเลกชันเนี้ยเรารู้สึกสนุกขึ้นตอนที่ทำนี่ก็คือพันเลตสีของคอลเลกชันนี้ที่เราผสมมือก่อนแล้วก็เอาสีที่ผสมมือเนี่ยไปแตะแต้มให้กลายเป็นสีในคอมมันจะได้ไปด้วยกันในทุกๆคอลเลกชันส่วนอันนี้ก็คือเป็นโปสเตอร์ที่ทำขึ้นมาเป็นตัวพิเศษของงานที่เป็นสีดำเราจะทำ10,000 ชิ้น 20,000 ชิ้นหรืออะไรก็ตามอะเรายังคงรู้สึกว่าเราเป็นศิลปินที่วาดมาจากงานมือมาก่อนเลยชอบงานสีน้ำชอบงานสีไม้ชอบงานสีน้ำมันอะไรเงี้ยเราก็ยังอยากให้เสน่ห์ของสีจริงๆที่จับต้องได้เหล่านี้มันเข้าไปอยู่ในงานเราให้มากที่สุดถึงมันจะเป็นงานดิจิทัลไฟล์ก็ตามประเด็นที่2ที่เราคิดว่ามันทำให้คอลเลกชันแรกของเราโอเคเนี่ยก็คือเราเลือกที่จะสื่อสารไปด้วยวิธีที่ถูกต้องไม่ว่าจะการมี community building ใน Discord Twitter ที่ดีการมี Community Manager ที่น่ารักและใส่ใจคนแล้วก็การที่เราทำคลิปใน YouTube ออกมาเพื่อที่จะเล่าเกี่ยวกับโปรเจกต์ของตัวเองและทำให้คนเข้าใจในโปรเจกต์นั้นการมี community building ที่ดีมันทำให้คนที่เหมือนเข้ามาจากการตาม influencer หรือการเห็นสตอรี่ของเราเขารู้สึกว่าโปรเจกต์เนี้ยมันจะ long term มันจะไม่อยู่ดีก็จะหนีไปแล้วก็มันเหมือนมันมีเพื่อนที่ชอบสิ่งเดียวกันแล้วพูดคุยในเรื่องเดียวกันสนใจในเรื่องเดียวกันมารวมอยู่ในที่เดียวกันแล้วเราก็ทำให้เขารู้สึกว่า you are free to talk about anything here เลยซึ่งจากคอลเลกชันแรกมาจนถึงคอลเลกชันเนี้ยสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือโปรเจกต์มันใหญ่ขึ้นงานมันเยอะขึ้นตอนนี้เราก็เลยมีทีมทำงานค่ะ สวัสดีค่ะอันนี้คือทีม Community Building นะคะซึ่งเป็นคนที่คอยดูแลคนที่เป็นแขกของโรงแรมพอเราขายโปรเจกต์ NFT ไปแล้วการทำ Discord หรือการทำ Twitter ที่ดีเนี่ยเพื่อที่จะสื่อสารกับคนมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากซึ่งถ้าเกิดว่าให้เราที่เป็นนักวาดไปนั่งแบบทำแบบนั้นทั้งวันมันก็อาจจะเสียสมาธิเราก็เลยมีเมลคอยตอบเมสเสจให้ในทุกๆวันนะคะถ้าเกิดว่าใครคุยกับโรงแรมแล้วมีคนตอบขอให้รู้ว่าเป็นเมลตอบนะคะพร้อมพิมพ์ค่ะพิมพ์เร็วมากเลย แล้วก็
ตรงนี้นะคะก็คือทีมวาดค่ะซึ่งตอนนี้อยู่ดีทุกคนก็เงียบไปอย่างไม่มีสาเหตุด้วยความเฉยๆนะคะซึ่งวันนี้นะคะเป็นวันดีเพราะว่าเป็นวันที่น้องๆเรียนจบแล้วนะคะเพิ่งจะแสดงทีสิทธิ์ไปก็ขอแสดงความยินดีให้น้องๆในคอมเมนต์ด้วยค่ะเย้เรียนจบแล้วอันนี้ก็คือเป็น plan building project manager strategy analysis ชื่อทุกอย่างยากอีกกูหมดเลย เอาชื่อยากๆใส่ลงไปเสร็จแล้วคนนี้ก็จะดูสำหรับคนที่จะมีคอลเลคชัน NFT เป็นของตัวเองอะเราไม่ได้การันตีว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณแบบโอ้โหขายได้เป็นพันล้านนะแต่เราว่ามันเป็นฟาวเดชันที่ดีสำหรับทุกๆงานศิลปะเลยอะก็คือเจ้าของเข้าใจว่าโปรเจกต์ของตัวเองคืออะไรอยากเล่าเรื่องอะไรและอยากเล่าให้ใครฟังวันวายเวนฮูอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราทำพลาดในคอลเลกชันแรกของเราก็คือการใช้ marketing แบบ traditional media ถ้าเป็นไปได้เราก็จะใช้อินเทอร์เน็ต marketing อย่างเดียวแต่ว่ามันก็มีchoice ที่รู้สึกว่า traditional media เนี่ยมันก็ยัง work อยู่อะไรเงี้ยซึ่งพอดูจากผลลัพธ์ปลายทาง traffic ของคนที่เห็นสิ่งนี้แล้วเข้ามาเราว่าเขาไม่ได้เข้ามาเพราะ traditional media ขนาดนั้นนะถ้าเกิดจะทำ collection ของตัวเองก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องไป traditional media เลยแค่ใช้ crypto influencer หรือ web free influencer ก็คือ work แล้วอะไรแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราทำพลาดก็คือซึ่งมันก็ไม่ใช่เรียกว่าพลาดเรียกว่าแบบมิสไปนิดนึงก็คือเรื่องโค้ดที่แบบมันมีความยากเกินไปอะไรเงี้ยเหมือนว่าเรามีโปรโมชั่นลดราคาหรืออะไรหลายๆอย่างที่มันต้องใช้การเขียนโค้ดเข้ามาเพื่อที่จะทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นแล้วด้วยความที่พวกเราก็ไม่ได้แบบเชี่ยวชาญในการแบบเคยเขียนสิ่งนี้แล้วเทสรันกับคนจำนวนมากขนาดนี้ก็เลยทำให้แบบมีเออร์เรอร์ขึ้นมานิดนึงทำให้วันที่ขายมันเกิดแบบปัญหาทำให้ต้องหยุดขายไปประมาณ15 นาทีซึ่งรู้สึกว่าก็ไม่เป็นไรว่าแก้ไขได้มันไม่ได้แปลว่าไม่ดีในการทำสิ่งนี้มันแปลว่าถ้าจะทำสิ่งนี้ก็คือต้องมีการเทสรันที่มันเยอะกว่านี้แล้วก็ต้องเก็บประสบการณ์มากกว่านี้สุดท้ายปลายทางการขาย NFT เนี้ยมันคือเกมคือเราอยากจะทำเกมออกมาซึ่งเกมเนี้ยมันต้องใช้เวลาเป็นปีกว่าจะทำเสร็จทีนี้โปรเจกต์เรามันเข้าใจยากใช่ไหมแบบดีเทลมันเยอะเรื่องมันเยอะเราก็รู้สึกว่าเราต้องหาอะไรง่ายๆเราคิดไปคิดมาก็เลยไปเจอว่าคนเราอ่ะชอบเล่นเกมทายนิสัยแบบเกมทายกรุ๊ปเลือดเกมทายวันเกิดเกมทายราศีพอดีในเกมเรามี5เผ่าที่เล่นได้แพะหมาคนลิงผี5เผ่าเนี่ยคือนิสัยของคนที่แตกต่างกันเวลาเจอปัญหาเช่นคนที่เป็นหมาก็คือเจอปัญหาแล้วแว้งกัดเลยคนที่เป็นผีก็คือแบบไม่ตอบไลน์หายไปเลยไม่จ่ายหนี้อะไรอย่างเงี้ยแบบ ghosting ใช่ปะเราก็เลยดีไซน์เกมทายนิสัยขึ้นมาที่ทายว่าคุณเป็นคนแบบไหนเวลาเจอปัญหาแล้วคุณเหมาะจะเป็นเผ่าไหนในโฮเทลเดเมนเทียก็เลยกลายเป็นเกมทายปัญหาอันนี้ออกมาค่ะซึ่งเกมอันนี้เล่นฟรีใครๆก็เล่นได้แล้วก็มีฟังก์ชันให้แชร์เข้าไปในโซเชียลมีเดียต่อให้คนที่แบบไม่ได้สนใจ NFT ไม่ได้อยากจะอะไรโปรเจกต์นี้เลยก็มีโอกาสที่จะเจอสิ่งนี้ได้เพราะเรารู้สึกว่าหัวใจของมาร์เก็ตติ้งคือการสื่อสารและการสื่อสารที่ดีที่สุดคือการสื่อสารที่ง่ายที่สุดง่ำแล้วเนี่ยกว่าจะอัดเสร็จกว่าจะพูดเสร็จกว่าจะได้กิน คือกลับไปที่ไทม์ไลน์เดิมอะกว่าคอลเลกชัน1 2 3จนไปถึงทำเกมเสร็จอะมันใช้ระยะเวลานานใช่ไหมระหว่างนั้นเราก็เลยต้องหาวิธีมาเอนเตอร์เทนคนที่เขาซื้องานเราว่ามันมีเหตุผลอะไรที่เขาจะไม่ขายงานเราทิ้งหรือเขาจะแบบเลิกสนใจในโปรเจกต์เราก็เลยต้องแบบหาพลูไฟเขาสนใจอยู่ตลอดเวลาซึ่งเราก็แบ่งวิธีการทำให้เขาสนใจเนี่ยออกเป็นการให้เขาสนใจในโลกจริงแล้วก็ให้เขาสนใจในโลกบล็อกเชนก็เลยเป็นที่มาของ2คนนี้นะคะเราคิดระบบหนึ่งไม่ใช่เราคิดหรอกมันเป็นระบบที่มีอยู่แล้วเรียกว่าระบบ staking ซึ่ง staking เนี่ยมันคือการที่เราเอาตัวละครไปฝากในธนาคารเพื่อให้ได้ดอกเบี้ยนั่นแหละสรุปง่ายๆที่คำว่าลดแลกแจกแถมลดราคาคนที่ยังอยู่ต่อแจกของให้เขามีอะไรไปเล่นต่อแล้วก็แถมเงินให้เขาด้วยถ้าเกิดว่าเขายังถือโปรเจกต์ต่อไปพอเรามีเรื่องของบล็อกเชนละเราก็จะต้องมีสิ่งที่ให้เขาในโลกความเป็นจริงด้วยซึ่ง@p ก็เลยเข้ามา@p ก็อย่างแรกเนอะที่เราวางแผนกันอยู่แล้วก็คือเราจะมีแบบสิทธิพิเศษให้คนที่ถือพวกแบบตัวแรต่างๆไม่ว่าจะเป็นแบบตัว 3D โมเดลจริงๆหรือว่ามีอะไรอีกนะ hand drawn ที่แบบพี่ปั่นจะวาดมีการแบบไปกินแบบ private dinner ต่างๆรวมถึงตอนนี้นะคะที่เราวางแผนกันอยู่ก็คือจะมีทั้ง exhibition ที่เราจะจัดขึ้นด้วยมีส่วนลดพิเศษต่างๆทั้งแบบ
ในการซื้อของอื่นๆ เป็น real world utility ให้กับคนที่ถือเป็น holder แล้วก็ให้ศิลปะของเราเนี่ยเข้าถึงคนกลุ่มมากได้มากขึ้น ก็เดี๋ยวรอติดตามเร็วๆนี้นะคะว่ามันจะมีอะไรบ้างใครที่สนใจเป็นพาร์ทเนอร์นะคะก็ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ คือตอนเริ่มโปรเจกต์อะเรารู้สึกว่าเราไม่เชื่อในตัวเองเลยใช่ไหมแต่ว่าเราเชื่อในทีมเราอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอาจจะไม่เชื่อในตัวเองก็จริงแต่เราเชื่อในคนรอบตัวเรา ซึ่งคนรอบตัวเราเนี่ยเขาเชื่อในเราดังนั้นเราก็คิดว่าเราเชื่อมั่นในตัวเองขึ้นมาได้หน่อยหนึงก็แล้วกัน